ขึ้นไล่ขึ้นลูกไล่ขึ้นสุดยอดแล้วสอนะ5 นาทีสอไอเสียงเล็กหนุนอย่างเดียวเลยขอบคุณพระเจ้าอีกแล้วสอสุดยอดแล้วสอสุดยอดแล้วคึกจัดเลยเสียงเล็กตัวนี้มันคึกจัดนะสอเสียงเล็กตัวนี้มันคึกจัดเลยสอไอ้ที่บอกแหละว่าไอ้เสียงเล็กอ่ะที่ทำดีๆอ่ะมันคึกมากเลยนกคาลมอ่ะแล้วสันจัดเลย5 นาทีสอคอนเย็นอีกแล้วสอคอนเย็น4:20ไปไหนลูกไปไหนโอ้สวยอย่างสวยสอขอบคุณพระเจ้าเลยสอนกตัวนี้ไปไหนลูกไปไหนหรอกดูโอ้อย่างสวยเลยไม่มีที่ติเลยสอนนกตัวนี้เสียงเล็กตัวนี้นี่แหละบายพาสโคกม่วงบ้านแจ้งหมายใหม่เจ้าสันอีกแล้วขอบคุณพระเจ้าอีกแล้วสอตัวนี้สุดยอดเลยสอได้ยินเสียงคูนไหมสอโอ้ยนกอะไรสวยจังเลยสอตัวใหญ่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวกล้องดูก่อนสอ5 นาทีสอจะสันดิงเอาเลยเดี๋ยวดูก่อนสอโอ้โหเต็มข้อสอเต็มข้อเลยสอเต็มข้อเลยอุ้ยอย่างสวยเลยสอลายนกตัวนี้สอดูดิเต็มไปหมดเลยดูคามสอหางอุ้ยเสียงเล็กตัวนี้สุดยอดสอตัวใหญ่ด้วยโอ้โหสวยด้วย